สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ A Gadget กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับ Aya Neo Pocket Micro เครื่องเกมพกพาแนวนอนระดับพรีเมียมในสไตล์เรโทรครับจะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับผมอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับแบรนด์ Aya Neo นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวเล็กของเขานะจะมีชื่อรุ่นว่า Aya Neo Pocket Micro นะครับหลังจากที่เราเคยรีวิวตัว Aya Neo Pocket Evo ไปแล้วเนาะนะครับตัวนั้นจะเป็นตัว Android นะครับซึ่งจะเป็นตัวใหญ่นะครับแล้วก็สามารถทำงานได้หลากหลายนะครับเล่นเกมถึง PC นะครับทั้งเป็นของ PS2 แต่ตัวนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เฉพาะกลุ่มมากๆเลยนะครับเพราะเขาเน้นไปที่ดีไซน์ที่เรโทรสุดหรูนะครับแล้วก็ในเรื่องของความน่าสะสมนั่นเองเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับก่อนจะแกะกล่องนะครับก็ต้องขอบคุณร้าน Keep On Gadget นะครับที่ส่งตัว Aya Neo Pocket Micro มาให้เราได้รีวิวกันนะครับถ้าใครอยากสั่งซื้อเครื่อง Aya Neo Pocket Micro นะครับหรือจะเป็นเครื่องเกมเรโทรแฮนด์เฮลรุ่นอื่นนะก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อที่ร้าน Keep On Gadget ได้นะครับรับประกัน1 ปีนะครับผมแล้วก็ผ่อนผ่านบัตรเครดิตได้ด้วยนะครับเอาล่ะนะฮะเรามาดูที่หน้ากล่องของ Aya Neo Pocket Micro กันก่อนนะครับตัวนี้นะครับก็จะครอบกล่องมาด้วยกระดาษอีกทีนึงนะครับซึ่งจะเป็นสีแดงน่าใช้แบบนี้นะครับด้านบนกล่องนะครับก็จะเขียนคำว่า Aya Neo Pocket Micro นะครับแล้วก็จะมีรูป mock up ตัวเครื่องมาเป็นแบบสะท้อนแสงนะครับด้านหลังก็จะมีเขียนบอกไว้นิดหน่อยนะครับเป็นสเปคของ CPU ของ Aya Neo Pocket Micro นั่นเองซึ่งเขาจะเขียนคำว่าตัวนี้เนี่ยจะใช้ชิป MediaTek Helio G99 นะครับตัวที่ผมได้มาจะเป็น RAM 8 g b นะครับแล้วก็ความจำอยู่ที่256 g b นะครับผมเดี๋ยวเราแกะตัวแผ่นแดงๆนี่ออกกันเลยดีกว่านะครับแผ่นแดงๆนี่ก็จะเป็นห่อหน้ากล่องมาอีกทีหนึ่งนะครับข้างในก็จะเป็นกล่องสีดำนั่นเองนะครับพอแกะออกมานะครับเราก็จะพบกับตัวกล่องนะครับที่เป็นตัวกล่องจริงๆของเขานะฮะตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล่องสีดำมีรูปม็อกอัพตัวอีกสีหนึ่งของ Aya Neo Pocket Micro มาอีกทีนึงนะครับด้านข้างๆนะครับก็จะมีบอกสเปคมาเล็กน้อยนะครับนั่นก็คือตัวนี้เนี่ยจะใช้หน้าจอแบบอินทิเกรตนะครับ 3.5 นิ้วนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่นะหน้าจอนะครับเป็นอัตราส่วน 3:2 ดิสเพลย์นั่นเองอนาล็อกจะใช้เป็น Hall Sensing Joystick นะครับก็ขึ้นชื่อเรื่อง Hall อยู่แล้วนะครับก็จะไม่มีการดริฟต์นะครับผมแล้วก็จะใช้ 6x6 นะครับ Linear Motor นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการใช้ Linear Motor มาช่วยในการของการสั่นนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Premium Body นะครับแน่นอนครับตัววัสดุอลูมิเนียมของเขาเนี่ยจะเป็นเฟรมอลูมิเนียมแบบ CNC นะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันข้างในละกันนะครับตัวนี้ก็จะรองรับ Micro SD card นะครับผมแล้วก็จะมี Aya Home Launcher นะครับแล้วก็จะมี Active Fan Cooling นะครับซึ่งแน่นอนถ้าเราพูดถึงตัวระบบ Cooling หรือระบบระบายความร้อนนะครับตัว Active Cooling เนี่ยก็จะเป็นที่นิยมใช้กับกันในตัวระบบ Android นั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราแกะด้านในกันดีกว่าว่ามันจะพรีเมียมขนาดไหนนะครับด้านในก็จะมีกล่องมาแบบนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวกล่องงานกระแทกนะครับคือจะเป็นบุโฟมมาทั้งหมดนะครับผมแล้วก็จะเว้นในช่วงของตัวอนาล็อกกับตัวปุ่มนะครับซึ่งเวลาขนส่งเขาก็จะไม่โดนตัวกล่องหรือว่าโดนอะไรทับแน่นอนนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับซึ่งจะเป็นตัว Aya Neo Pocket Micro นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันที่ตัวเครื่องละกันนะครับผมตัวเครื่องนั้นก็จริงๆแล้วก็จะมีตัวแผ่นฟิล์มนะครับปิดหน้าจอมานะครับซึ่งผมก็เอาออกไปแล้วนั่นเองนะครับด้านล่างกล่องโฟมนะครับก็จะเป็นในส่วนของคู่มือนะครับคู่มือการใช้งานนั่นเองนะครับก็จะอยู่ในตัวชุดแมนนวลตัวนี้นะครับก็สามารถแกะออกมาอ่านกันได้นะฮะแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือเป็นสาย USB นะครับเอาไว้ชาร์จแล้วก็เป็นสาย OTG ด้วยนะครับสายเนี่ยก็จะเป็นสายPVC ธรรมดานะครับผมก็ดูดีนะครับก็ดูดีกว่าสาย PVC ที่แบบว่าไม่มีเกรดเท่าไหร่ตัวนี้ดูมีชาติตระกูลอยู่นะครับเป็น USB Type C ออกเป็น USB Type C นะครับก็เอาไว้โอนถ่ายข้อมูลแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ไปนะครับก็จะมีมาให้ประมาณนี้นะครับสำหรับของในกล่องนะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเครื่องละกันว่าเป็นยังไงนะครับมาดูกันที่ตัวเครื่องของ Aya Neo Pocket Micro นะครับตัวนี้จะมี2รุ่นนะครับคือจะมีรุ่นเป็นจอยสติ๊กนะครับกับไม่มีจอยสติ๊กนะราคาเนี่ยจริงๆแล้วก็จะต่างกันในเรื่องของตัวหน่วยความจำแล้วก็ตัวแรมด้วยนะครับนะฮะตัวรุ่นที่ผมได้มานะครับสีที่ได้มาเนี่ยจะเป็นสีที่ออกแนวแบบเฟมิคอมหน่อยนะครับซึ่งก็จะมีสีดำอีกสีหนึ่งนะครับจะออกมาแนวแบบเฟมิคอมแบบรุ่นเฟมิคอมที่เป็นสีเทาๆนะครับตัวสีแดงนะครับซึ่งเหมือนจอยเฟมิคอมเลยนะครับถ้าเคยได้ติดตามช่องผมนะผมเคยมีอยู่ตัวหนึ่งที่จะออกเป็นแนวจอยแบบนี้นะนั่นก็คือตัว MIUI A30 นะครับซึ่งถ้ามาเทียบกันนะครับงานของ MIUI นะครับก็จะค่อนข้างจะสู้เขาไม่ได้แต่ว่าก็เข้าใจด้วยราคานะครับตัวนี้1,000 กว่าบาท
ตัวนี้เนี่ย 9,000 ไปปลายอะไรอย่างนี้นะครับก็เท่ากับว่าตัวนี้เนี่ยก็ถ้าสมมุติว่าไม่ติดเรื่องของดีไซน์นะตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ใกล้เคียงตัว Famicom เหมือนกันแต่ว่าก็ยังงานประกอบยังไม่พรีเมียมเท่านี้นะต้องบอกไว้ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตัววัสดุของเขานะอย่างที่บอกนะครับเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับผมทั้งตัวเลยนะครับตั้งแต่หัวยันท้ายเนี่ยคือเป็นเครื่องเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็น CNC ทั้งชิ้นนะครับสัมผัสเนี่ยคือแน่นๆเลยแข็งแรงนะครับงานในเกรดพรีเมียมจริงๆนะครับรอยต่อนี่แทบจะไม่เห็นเลยนะครับผมแล้วก็สเปคเนี่ยนะฮะก็จะใช้จอเป็น 3.5 นิ้วนะครับเป็น IPS สกรีนนะครับซึ่งหน้าจอเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่960คูณ640นะครับผมให้ความสว่างอยู่ที่400นิตส์นะครับอัตราส่วนหน้าจออยู่ที่3:2นะครับผมแล้วก็ตัว CPU นะครับจะใช้เป็น MediaTek Helio G99 นะครับซึ่งตัว G99 เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้เป็น CPU ที่เป็นรุ่นแรงหรือว่าเป็นรุ่นที่แบบว่าโอ้โหเล่นได้ปื๊ดป้าอะไรนะครับมันพอเล่นได้เท่านั้นนะครับผมต้องสปอยไว้ตรงนี้เลยว่าจริงๆแล้ว PS2 กับ G99 เนี่ยอาจจะรันได้แต่ไม่สมูทบอกไว้ประมาณนี้นะครับผมตัว RAM นะครับจะให้เป็น LPDDR4H มานะครับก็คือจะมีทั้งตัว RAM 6 กิกนะครับกับ RAM 8 กิกนั่นเองนะครับหน่วยความจำก็จะมีอยู่2แบบก็คือ128กับ256นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับก็จะมีตัว Active Cooling นะครับซึ่งจะเป็นตัวระบายความร้อนตัวนี้รองรับการสั่นด้วยนะครับแล้วก็รองรับการ Motion Sensor ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดู Layout ที่ตัวเครื่องกันนะครับว่าตัวเครื่องนั้นมี Layout ยังไงนะครับตัวเครื่องนะครับก็จะมีตัวปุ่ม Home นะครับนั่นจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยนะครับอยู่ด้านบนนะครับปุ่ม Volume Up Volume Down อยู่ด้านบนนะครับ L2 R2 L1 R1 จะอยู่ด้านบนนะครับเป็นแนวแบบแท็บเลยนะครับซึ่งนิ้วชี้ของเราเนี่ยเวลาจะแท็บมันก็ต้องประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันจะไม่ใช่แบบว่าเป็นจอยแบบมีตัวปุ่มทิกเกอร์อะไรนะครับอาจจะบางคนอาจจะไม่ค่อยชินนะครับก็อาจจะไม่ค่อยถนัดก็ได้แต่ว่ามันก็จะวางมาแนวนี้นะครับซึ่งมันก็มีให้นั่นเองในส่วนของตัวนี้นะครับจะเป็นอย่างที่บอกครับเป็นการระบายความร้อนเนาะนะครับเขาก็จะดูดอากาศจากบริเวณนี้ออกไปบริเวณนี้นะครับซึ่งเวลา CPU ร้อนหรือตัวบอร์ดร้อนเขาก็จะมีการระบายความร้อนที่ค่อนข้างฉลาดอยู่นะครับผมเขาก็จะเป่าออโต้เลยนะครับตามแรงที่เขาระบบเซตมานะครับด้านข้างนะครับก็จะมีช่องพอร์ตใส่ micro SD card นั่นเองนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีตัวลำโพงสปีกเกอร์ออกมา2ตัวตัวนี้จะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับซึ่งเอาไว้ชาร์จกับเป็นสาย OTG ได้นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับจะเป็นปุ่ม RC นะครับผมแล้วก็ปุ่ม Home นั่นเองซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยสามารถเซตเป็นปุ่มมาโครได้นะครับแล้วแต่เราจะเซตเลยในระบบของเขานั่นเองนะครับผมตัวอนาล็อกจะอยู่ตรงนี้นะครับผมจะอยู่ในแนวเดียวกันนะครับขนานกันเลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว D-pad นะครับ Feeling D-pad ก็ให้ Feeling สัมผัสนุ่มๆนะครับผมเป็น Membrane นะครับผมเป็นปุ่มยางนะในส่วนของปุ่ม ABXY นะครับก็จะอยู่ใน Layout ของ Nintendo นะครับจะไม่เป็นตัว Xbox นะครับแต่ว่าสามารถปรับ Layout ได้นะครับว่าให้เขาเป็นปุ่มแบบ Xbox ก็ได้นะครับหรือจะเป็นสับมาเป็นตัว Nintendo ก็ได้นั่นเองตัวหน้าจอนะครับจะเป็นกระจกทั้งดุ้นนะครับจะไม่ใช่เฉพาะส่วนของจอนะครับแต่จะเป็นส่วนของที่ลากยาวไปถึงตัวขอบเครื่องนะครับตัวนี้จะเป็นส่วนของกระจกทั้งอันนะฮะถ้าสมมติว่าตกขึ้นมามันก็อาจจะมีการร้าวไปถึงตรงนั้นได้นะครับซึ่งก็ระวังกันด้วยนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับจะเป็นผิวสัมผัสไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำนะจะเป็นแบบอย่างที่บอกครับมันเป็นอลูมิเนียมทั้งอันนะครับซึ่งมันก็จะเรียบไปเลยทั้งอันนั่นเองนะครับโดยที่มันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะไม่มีตัวกริดจับอะไรนะครับมันก็อาจจะไม่กระชับมือสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับซึ่งผมเนี่ยอย่างผมเจ็บมืออยู่ใช่ไหมผมไปจับมันนะฮะมันก็จะไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่เวลากดปุ่ม L2 R2 เนี่ยมันก็จะมีการไปดึงในส่วนของนิ้วโป้งมาซะเยอะนะครับดังนั้นก็อาจจะต้องทำตัวให้มันชินกันนิดนึงกับตัวปุ่มที่ไม่ได้อยู่ใน layout ที่เป็น ergonomic นั่นเองนะครับโอเคนะครับตัวนี้จะมีปุ่มนะครับ select กับ start อยู่ด้านนี้นะครับตัวนี้เป็นปุ่ม home เหมือนกันนะครับเป็นปุ่มเรียก launcher ตัว Aya Home มานะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่ม back นั่นเองนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับก็โดยรวมนะครับให้ feeling จับสัมผัสที่ค่อนข้างที่จะมีความแข็งแกร่งของเครื่องอยู่นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับผมมีความพรีเมียมมากๆนะครับผมจับตอนแรกผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหงานประกอบเขาขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะสะสมตัวเครื่องที่มันมีความสวยงามนะครับนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราเปิดเครื่องกันดีกว่าว่าด้านในเขาสามารถเล่นอะไรได้บ้างนะครับเปิดเครื่องออกมานะครับก็จะเป็นระบบ Android แบบนี้นะครับผมเราก็จะเจอกับ Aya Space นะครับไปเจอกับ Play Store เจอกับปุ่ม Setting นะครับผมโดยนะครับเราลากจากข้างบนลงมานะครับผม Basic Setting ของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของ
ตัวของเขาเองจะสามารถทำเกมแพดโหมดได้ด้วยนะครับถ้าเราปิดเกมแพดโหมดนะครับเราสามารถต่อสายออกไปเพื่อไฟล์ทรานสเฟอร์ได้แต่ว่าถ้าเราเปิดเกมแพดโหมดออกมานะครับตัวเครื่องจะทำตัวเองเป็นตัวจอยนะครับโดยที่เขาจะปิดตัวทำเป็นไฟล์ทรานสเฟอร์หรือ USB ออกไปนะครับดังนั้นเวลาเราจะเสียบโอนถ่ายข้อมูลนะครับให้เราปิดตัวเกมแพดโหมดออกไปก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เขาสามารถโอนถ่ายไฟล์ได้นะครับในส่วนของแบตเตอรี่เซฟวิ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอินเทอร์เน็ตก็อยู่ตรงนี้นะครับรองรับได้ถึงตัว 5G นั่นเองนะครับ 2.4 กับ 5G ก็สามารถใช้ได้นะครับ Wi-Fi บลูทูธนะครับบลูทูธตัวนี้จะใช้เป็นบลูทูธ 5.2 นะครับก็สามารถต่ออุปกรณ์บลูทูธด้านนอกได้นะครับผม Force Landscape นะครับเราจะทำไหมนะครับถ้าไม่ทำเขาก็จะสามารถนะครับได้เป็นแนวแบบ Portrait ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราไป Force Landscape เขานะครับตัวเขาเองเขาก็จะได้เป็นด้านแบบแนวนอนได้นะครับโอเคนะฮะในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็น Auto Rotation นะครับถ้าเราเปิด Force Landscape นะก็ตัว Auto Rotation เขาก็จะปิดไปนั่นเอง Basic Setting ของเขาก็จะมีประมาณนี้ก็เหมือนกับพวก Android ทั่วไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเขาจะมี Setting อีกอันนึงนะครับที่อยู่ตรง Aya Home Launcher นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวในเรื่องของการโชว์นะครับว่าตอนนี้ใช้เฟรมเรทไปเท่าไหร่ CPU กินทรัพยากรไปเท่าไหร่แล้วแรมใช้ไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีการเรื่องของการปรับ performance นะไม่ว่าจะเป็น balance นะครับ gaming แล้วก็ max นะครับแล้วก็จะมีสามารถปรับพัดลมได้ด้วยอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น performance overlay ของเขานั่นแหละนะฮะในเรื่องของ controller นะครับเราสามารถ set controller ได้นะครับว่าเกมไหนที่ไม่รองรับนะเราก็สามารถทำตัวเขาเองไปเซตปุ่มคอนโทรลเลอร์ได้เองได้เลยนะครับลากตัวปุ่มไปว่ากำหนดจุดว่าตัวนั้นจะให้เขาเป็นปุ่มอะไรในตัวจอยสติ๊กตัวนี้นะครับเปิดปิด Vibration ได้นะครับผมตั้งค่า Sound Vibration ตั้งค่าจอยสติ๊กได้หมดเลยนะครับสลับตัว ABXY ได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะสามารถเปิดไจโรสโคปไปได้เป็นไจโรเอมไหมหรือว่าจะปุ่มเทอร์โบไหมนะครับตัว Device ตัวนี้ก็สามารถปรับตัว Brightness ได้ปรับ Volume ได้เปิด Airplane Mode ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นฟังก์ชันทั่วไปที่ตัวเครื่องเกมพวกนี้เขาก็จะแถมมาให้นะครับซึ่งมันจะเป็นในเรื่องของ performance ของตัวเครื่องนะครับนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลเทสของ TD Benchmark กันก่อนนะครับเมื่อวานผมได้มีการเทสตัว TD Benchmark ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลเทสกันนะครับว่าผลเทสของตัว Wildlife เนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะจะอยู่ที่ 1,242 นะครับคะแนนนะครับ Average Frame Rate จะอยู่ที่ 7.4 นะครับซึ่งยังไม่ถึง10เฟรมเลยด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งผมว่านะครับตัวนี้นะครับก็ไม่น่าจะไปเล่น PS2 แล้วนะจริงๆแล้วมันควรจะเล่นพวก PSP อะไรพวกนี้เลยนะต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวการเทสของเขาก็จะค่อนข้างเกินสเปคไปสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาเทสในรูปแบบของ 2K ไปนะครับก็คือดูจากผลเทสนะครับผมว่าตัวการเล่นเกมของ PS2 เนี่ยมันค่อนข้างจะเกินตัวเครื่องไปสักนิดหนึ่งนะครับดังนั้นนะครับเราอาจจะไปมองพวกPSP เนาะนะครับ Nintendo 14 PS1 อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าน่าจะเล่นได้ลื่นๆสบายๆนะครับแล้วก็ Native Android ผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็น PS2 อาจจะต้องปรับเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับการเทส Benchmark ของ Wildlife นะครับโอเคนะครับเราไปดูเทส Multitask กันก่อนดีกว่านะครับผม Multitask เนี่ยนะครับผมก็เพิ่งเทสครั้งแรกเลยนะอันเนี้ยนะครับดังนั้นเมื่อหน้าจอมันเล็กนะครับเราก็จะดูดิว่าหน้าจอเขาจะรองรับได้ถึงกี่นิ้วของเรานะครับนี่ได้แค่5นิ้วเนาะ5นิ้วครับได้แค่5นิ้วนะครับผมเนี่ยได้แค่ Max Point ที่เขาทัชได้นะครับได้แค่5นิ้วเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ Display Density ของเขาจะอยู่ที่240 dpi นะครับดังนั้นหน้าจอตัวนี้นะครับจะ Multitask ได้แค่5 point เท่านั้นนะครับดังนั้นก็ไม่ได้สเปคแรงอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับตัวหน้าจอของ Aya Neo Pocket Micro นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของผลเทสต่างๆนะสเปคมันอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะแต่จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยก็ Magnetic Compass นะครับในพวกเข็มทิศนะครับตัวนี้ยังทำงาน Compass ไม่ได้นะครับ Compass ไม่มีมาเหมือนกันครับเหมือนกับรุ่นพี่เลยนะครับก็โอเคนะฮะทีนี้เราลองไปเล่นเกมกันดีกว่านะครับเกมที่เราจะเล่นตอนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ PPSSPP นะครับเดี๋ยวเราจะรันไปทีละเครื่องเลยนะครับว่าก็ได้เฟรมประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ตัดสินเอาเองว่าเกมนี้มันรันได้ประมาณนี้คุณผู้ชมโอเคไหมนะครับโอเคตัวนี้นะครับจะเป็น PPSSPP นะครับ setting ไว้ render resolution ไว้ 3x นะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับกับเกม God of War Chain of Olympus นะครับผม
สำหรับ God of War Shadow Olympus นะครับก็จะได้อยู่ประมาณ60เฟรมนะแต่ช่วงคัสซีนจะมีตกไปเหลือประมาณ30บ้างนะครับถือว่าไม่แย่นะสำหรับเกม PSP นะครับตอนนี้ภาพก็ได้ที่ได้ก็คมกริบนะครับแต่ว่าปรับ 3x อาจจะเกินหน้าจอไปนิดนึงนะครับผมอาจจะปรับสัก 2x ก็น่าจะโอเคแล้วนะสำหรับผมนะโอเคนะครับอันนี้ก็คือเกม God of War Shadow Olympus นะครับเดี๋ยวเราไปอีกเกมหนึ่งกันเลยครับผมอันนี้คือเป็นเกม Star Wars Rogue Squadron 2 นะครับจากเกม Cube นะครับภาพที่ได้ก็ยังโอเคอยู่นะครับมีเฟรมดรอปบ้างนะครับถ้ามี particle effect เยอะๆนะครับแบบอย่างช่วงแบบระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะเฟรมก็จะมีดรอปบ้างนะครับดังนั้นก็ใครที่จะไปซื้อไปเล่นเกม Cube อาจจะต้องปรับภาพลดลงนิดนึงนะครับผมเซตติ้งไว้ค่อนข้างจะเป็น default เลยนะครับโอเคนะครับ Star Wars Squadron ประมาณนี้นะครับเราเปลี่ยนเครื่องกันนะครับผมทีนี้เราจะไปดูเกมจาก Dark Station นะครับซึ่งก็คือเกม Tekken นะครับผมดู Tekken จาก PS1 นะครับนี่นะ60เฟรมลื่นๆนะครับถ้าเป็น PS1โอเคประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือเกม Tekken จาก PS1 นะครับ PS1 เล่นได้ไม่มีปัญหาเนาะนะฮะทีนี้เราไปดูเกมจาก Nintendo 14 กันเหมือนเดิมนะครับนี่คือเกม Mario 64 นะครับก็คือเล่นได้ลื่นๆนะคมๆนะครับเครื่องนี้ทำได้ดีนะครับผมจากเกมพวกที่แบบเครื่องเก่าๆเป็นเรโทรจริงๆเลยนะครับเครื่องนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับNeo 64ก็เล่นได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็คิดว่าน่าจะลื่นๆเลยสำหรับ Helios G99 นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกม Native Android กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะเกมที่ผมจะใช้ทดสอบนะครับจะเป็นเกม Delta Force นะครับซึ่งผมได้เซตปุ่มเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการเซตปุ่มของผมเป็นยังไงโอเคนะครับอันนี้คือ Delta Force นะครับผมก็คือตัวนี้จะเป็นของ Garena นะฮะทีนี้เรามาดูที่ Test Lens กันดีกว่านะครับผมซึ่งตัวนี้ผมได้มีการเซตปุ่มไปแล้วนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเซตปุ่มของเขาเป็นยังไงนะครับให้เรากดตัวเมนูออกมานะครับแล้วกดที่คำว่า Controller นะครับผมแล้วก็กดคำว่า Key Mapping ออกมานะครับเขาจะออกมาอย่างนี้นะครับผมซึ่งผมเนี่ยได้ทำการเซตพอยต์ไว้แล้วว่าตัวAnalog ไว้ทำอะไรนะครับปุ่มอะไรไว้ทำอะไรนะครับผมแล้วกดเซฟไปเลยนะครับพอกดเซฟปุ๊บเนี่ยนะครับผมอาจจะอยากให้เขานะครับไม่เอาเป็น layout ของ Nintendo นะผมก็จะ invert ตัว layout ของเขาเป็น standard นะครับซึ่งก็คือเป็นตัวของ Xbox controller นั่นเองนะครับอันนี้เราก็เล่นได้แล้วนะครับผม Delta Force ตอนนี้ยังไม่รองรับจอยนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเราเซตปุ่มได้ไงเราก็เลยเขาเลยสามารถเล่นได้เลยนะครับนี่ก็ถือว่าเล่น Delta Force ได้นะครับถ้าคุณเซตปุ่มเป็นแบบที่ถนัดนะครับแต่ว่าตัว L2 R2 หรือ L1 R1 เนี่ยมันจะกดค่อนข้างยากนิดนึงนะครับอาจจะไม่เหมาะกับเกม FPS สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคเซตปุ่มได้ก็คือเล่นได้แหละนะฮะโอเคนะครับก็ Delta Force ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากจะเอามาเล่น Delta Force หรือว่าเกม Native Android นะฮะถ้าเกมไหนไม่รองรับจอยเราก็เซตปุ่มเข้าไปที่หน้าจอนะครับเขาก็จะรองรับจอยตัวนี้ทันทีนะครับผมก็จะประมาณนี้ละกันโอเคนะครับเราก็เทสกันเสร็จหมดแล้วเนาะนะฮะทีนี้เราก็จะมาสรุปกันนะครับว่าตัว Aya Neo Pocket Micro นี้เหมาะกับใครนะครับสำหรับผมนะราคานี้นะครับมันเหมาะกับคนที่ต้องการจะสะสมเครื่องที่สวยๆอย่างนี้นะครับผมมันจริงๆมันไม่ต่างกับตัวจอยของ Famicom เลยนะครับสีอะไรสีสันนะครับหรือว่าลวดลายอะไรเงี้ยคือจอยของ Famicom แท้ๆเลยแล้วก็งานประกอบนะฮะงานประกอบคือเขาเป็นระดับของคนที่สะสมเครื่องพวกนี้โดยตรงเลยนะครับผมซึ่งมันจะมีความเรโทรของมันแล้วมีความคลาสสิกของมันนะครับผมเชื่อว่าอนาคตมันจะหายากกว่านี้นะครับผมไปตั้งโชว์หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับถือว่าเป็นของเล่นที่ก็ค่อนข้างที่จะเฉพาะกลุ่มเท่านั้นเองนะครับผมก็สนนราคานะครับของตัว Aya Neo Pocket Micro นะครับจะเริ่มต้นที่ 9,900 บาทนะครับผมในรุ่น RAM 6 GB นะครับ ROM 128 GB นะครับแล้วก็จะ 11,990 บาทนะครับในรุ่น RAM 8 GB นะครับ ROM 256 GB นะครับอย่าลืมนะครับว่ามันเป็นระบบ Android เนาะนะฮะแล้วก็เป็นแบรนด์ Aya Neo Pocket ด้วยนะครับซึ่งมันก็จะมีเรื่องของวัสดุขึ้นมามีเรื่องของระบบปฏิบัติการของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Aya Neo Pocket Micro นะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับร้าน Keep On Gadget นะครับที่ส่งตัว Aya Neo Pocket Micro มาให้เราได้รีวิวด้วยนะครับถ้าใครอยากจะสั่งซื้อตัว Aya Neo Pocket Micro นะหรือว่าเครื่องเกมเรโทรอื่นๆนะครับผมก็จะมีให้เลือกมากมายที่ร้าน Keep On Gadget นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ใน description ของเราเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับใครที่มีความเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวเครื่อง Aya Neo Pocket Micro นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ด้านล่างนี้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทาง AJ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในภาคคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ AJ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเชิญคลิปอะไรก็ต้องติดตามกันดีๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ